หมามันจะซวบกัดคนแปลกหน้าเพื่อปกปักรักษามนุษย์มนุษย์จะแบ่งกัดคนคุ้นเคยเพื่อตัวเองหมาต่างจากคนล้วนว่าหมามันเป็นหมาตั้งแต่ต้นจนจบแต่คนอาจจะบ่แม่นคนเสมอไปให้เขามา3 มื้อมาจำคุณเฮา3 ปีเจ้าดีกับเฮาคนใดคนหนึ่งฮอด3 ปีแต่ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งที่เจ้าบ่เฮ็ดดีกับเขาดำเทื่อดำทีสุดท้ายคนที่ทำร้ายเจ้าสาหัสที่สุดก็คือคนที่คุ้นเคยความให้เดียงสาของคนเฮาก็คือเปิดอกเว้าและบ่มีความลับแต่เมื่อใดที่จะบอกความลับออกไปหลายปานใดกับดักและลุ่มพรางอันตรายก็จะรอเจ้าอยู่เท่านั้นเพราะคนที่สามารถเฮ็ดให้เจ้าล้มทั้งยืนได้ลอยทั้งลอยคือคนที่รู้ความลับของเจ้าหลายที่สุดคือคนนั้นแหละเพราะในเรื่องซีโคตะบองคนที่เป็นคู่ครองคือคนที่น่าไว้ใจที่สุดและเชื่อใจที่สุดจนยอมเผยความลับและสุดท้ายความลับก็ย้อนกลับมาทำลายจนเราตายเพราะความเชื่อใจและไว้ใจ